รงต่อไปอีก1 กิโลเมตรฝนตกถนนลื่นโปรดขับรถระมัดระวัง เลื่อนดีๆแหละล้อเริ่มฟรีแล้วล่ะนี่ กรุณาใช้เกียร์ต่ อีกแล้วสักสิบ่มั่นใจแล้วจาก4 เลนเหลือ2จาก2เหลือ1แล้ว ำเขาต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเอง กูน่ะมีความเชื่อมั่นในตัวกูอยู่แต่บ่มีความเชื่อมั่นในตัวมึงน่ะแหม่ เอาถ้ามึงเชื่อมั่นในตัวมึงเปิดการนำทางกูมาเฮ็ดอย่าง เอาจังหวะบ่ฮู้ตัวค่อยได้เปิดมาเนาะ ถ้าบอกวูกะอยู่ซื่อ